ก้อยรัชวินจดทะเบียนสมรสเข้าตระกูลใหญ่ใช้นามสกุลดังคงมาลัยแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากมากสำหรับก้อยรัชวินและตูนอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมที่ตอนนี้ได้มีลูกชายอย่างน้องทะเลมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่และต้องบอกเลยว่าก้อยรัชวินว่าที่คุณแม่ลูกหนึ่งยิ่งนานวันยิ่งสวยสะพรั่งเพราะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีสวยสดใสตลอดเวลาต้องบอกว่าล่าสุดก้อยรัชวินนั้นก็ได้เข้าตระกูลใหญ่จดทะเบียนสมรสใช้นามสกุลคงมาลัยเป็นของขวัญวันเกิดโดยงานนี้ก้อยรัชวินก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าวันที่18มกราคม2023ของขวัญวันเกิดแม่แม่ปีนี้เหรียญมาใช้นามสกุลสามีอย่างเป็นทางการค่ะ #KTS Journey #KT ทะเล